สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับพาเพื่อนๆมาลุยหลุมครับวันนี้นะดูดิไม่รู้ว่าตาแกทำอะไรเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้เจอเจ้าพายุ เดี่ยวทรนงเนี่ยโอ้ยังกิ๊กอยู่เลยนะโอ้ไม่รู้ว่าจะลุยมาถึงไหนเนี่ยจะเก็บได้หมดไหมเนี่ยงานเนี่ยโอ้ดูดิตัวนี้ปาก3 เมตร 20นะครับโอ้โหแล้วมาลำเดียวด้วยนะโอ้เดี๋ยวเอาใจลุ้นผมด้วยนะครับอยู่กันยาวๆนะเพื่อนๆก็ดูว่าจะรอดไหมเนี่ยเพราะว่ามีหล่มครับ โอ้ดูดิแล้วเดินไม่ได้นะตรงนี้ต้องถอยเอานะครับโอ้โอ้โอ้จะรอดหรือไม่รอดครับเนี่ยเจองานหนักเลยครับของไอ้เจ้าไทยเสงกันนี้นะดูต้องโยกนะครับโอ้ดูดิโอ้ดู ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรผมก็ลุ้นอยู่นะครับระทึกเหมือนกันครับเนี่ยพูดแล้วเป็นตัวเอาของตัวใหญ่มาเลยนะครับเนี่ยโอ้ถือว่ายังพอไปได้นะต้องมีโยกหน้าโยกหลังหน่อยดูดิแล้วมันไม่มีน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นโคลนกำลังเหนียวกำลังโอบล้อเลยครับเนี่ยดูถือว่าเป็นงานช้างเลยนะครับเนี่ยแล้วพี่แกมาลำเดียวด้วยมันเสียวอยู่ที่มาลำเดียวนี่แหละครับเสียงโซ่ครับเนี่ยตรงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะเนี่ยตรงมุมเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวคอยจับตาดูกับผมด้วยดีๆนะอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะครับอาจจะมีลุ้นได้ครับโอ้ไหลเลยครับเนี่ยไหวเปล่า ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมนะโชเฟอร์ท่าสายหัวนะครับดูดิโอ้
ครับ คอยลุ้นต่อครับ น้องเขายังสายหัวแล้วครับเนี่ยดูดิ ทั้งบิ่งเลยนะครับ ไปตรงไหนได้จมโคลนตลอดเลยนะครับเนี่ยโอ้ทางนั้นวิ่งสบายอยู่นะคือ หน้านี่ลอยไปเลยนะครับโอ้ทำไมเป็นทรงนั่นล่ะครับเพื่อนๆจะรอดไหมเนี่ยแม่ยบยาบตลอดเลยนะครับเนี่ย เอียงอีกแล้วคือดูดิลุ้นจะจบงานนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามเอาช็อตที่เด็ดๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็วิดีโอนั้นอาจจะไม่ยาวเกินไปนะครับหายละติดหรือยังเนี่ยยังใช่ไหมยังนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดหลังกันหน่อยเครื่องอะไรนะเจฮีโร่นะน่าจะฮีโร่เจ680ครับเนี่ยโซ่48ข้อนะครับไปจาก80 เซนตู้นวดอันนี้น่าจะ 5.5 นะครับไม่ถึง6 ฟุตนะโอ้ยเด็ดครับเด็ด มาดูเก็บตรงนี้หน่อยจะไหวไหมเนี่ยปากคาบดินเลยนะครับเนี่ยแต่ยอมรับฝีมือน้องเหมือนกันนะเนี่ยสู้เต็มที่นะครับเอาแค่ติดครับ คือแล้วเอาแค่เอาได้ครับอาจจะไม่สะอาดสักหน่อยครับไม่เป็นไรครับถือเกี่ยวในขนาดนี้ก็โอ้ยอมใจน้องนะครับ หน้ารอยปกติแล้ววิ่งนี่ประมาณ2 ไร่เนี่ยไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่ามาเจอ มาเจอยากแบบนี้เนี่ยโอ้ดูดิโอ้สู้ๆครับสู้ๆกันไปครับผมเอาแค่ติดนะครับ เพราะว่าเกี่ยวมาจนจะเสร็จแล้วเหลือแค่นิดเดียวเองครับเนี่ยตรงนี้เริ่มสบายนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมจะคอยดูว่าตามพวกนี้นะตามมุมตรงนี้ก็ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนั้นคอยดูว่าเขาจะเก็บให้หรือเปล่านะลุ้นไปด้วยกันครับผมอยู่กันเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับตรงกลางเก็บหมดนะครับ เหลือแต่ข้างๆครับที่ว่างานหนักๆครับเนี่ยโอ้ยอมรับฝีมือไอ้น้องคนนี้เลยนะครับเนี่ยบางคนที่ท้อนะครับ
นี้ไม่ค่อยรมนะครับเนี่ยเก็บงานได้ครับตรงนี้คนขับนี่ยังเด็กอยู่เลยนะครับน่าจะประมาณไม่ประมาณ20นะครับก็หน้าอ่อนมากเลยไม่รู้น่าจะ20กว่าแต่ผม30มันหน้าตาไป50แล้วนะครับเลยไม่ค่อยอยากจะให้เพื่อนๆเห็นหน้าเท่าไหร่ครับดูรถกันดีกว่าจะไปตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ยไอ้หนุ่มมาเล่นโคลนอยู่เนี่ยโอ้ช็อตติดครับตรงนี้พลาดไม่ได้นะครับรอลุ้นไปด้วยกันเลยจะจมหรือไม่จมเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าติดยังนะครับถ้าติดต้องดิ้นไม่ได้นะครับเผื่อเสียวครับโอ้ปิดล้อเลยครับเนี่ยต้องถอยแล้วก็พุ่งแรงสูงนะครับเนี่ยดูเหมือนอย่างกับรถ10 ล้อขึ้นเนินเลยครับเนี่ยโอ้ยตายแล้วรถแล้วก็หนักด้วยนะครับมีข้าวเยอะเลยนะครับเนี่ยวิ่งนี้นะน่าจะเกือบเต็มอุ้มเลยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ข้างล่างดินแข็งนะครับเนี่ยถ้าเป็นดินถมสระหรือว่าปวกอะไรเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วครับไม่อยู่ถึงนานขนาดนี้นะเนี่ยยังไปได้นะครับได้เรื่อยๆอยู่นะเอาใจลุ้นน้องเขาหน่อยครับให้เสร็จภารกิจนี้ไปได้ด้วยดีครับผมเพราะว่ากินหมูมาเยอะแล้วเรามากินยากๆมั่งเอาไงต่อโอ้เหลือตรงนู้นอีกครับเนี่ยไปเราดินนั่นเหนียวด้วยนะครับอย่างดีที่มีน้ำหน่อยๆนะถ้าไม่มีน้ำเนี่ยผมว่าอยู่ไม่นานแล้วครับเนี่ยโอ้ไม่ขึ้นนะมาเลยโอ้นะครับมุมนี้รอดตัวไปครับแต่ว่านี่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงมุมนี้เนี่ยสุดท้ายสุดแล้วครับเดี๋ยวอยู่ด้วยกันถึงแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับผมเดินไปไหวไหมเนี่ย
ว่าถ้าน้ำมันเละแบบนี้มันก็ไปได้แล้วครับเนี่ยไปได้ไหมพอไปได้นะครับโอเคนึกว่าจะอยู่ซะแล้วปกตินะแถวเขตที่พิจิตรนี้จะไม่มีหลุมนะครับจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นที่แห้งไปเลยนะครับถ้าเขาละน้ำแล้วแต่ว่าอันนี้มันเหมือนน้ำมันขังตลอดเวลาครับเนี่ยเป็นหลุมนานแล้วนาแปลงนี้นะหน้าลอยเลยครับต้องออกตัวนะครับต้องถอยหลังแล้วก็พุ่งนะครับถึงจะขึ้นอันนี้ได้เนี่ยขึ้นเนินได้เนี่ยดูดิโอ้ถึงขนาดว่าเครื่องนี่ต้องมีควันกันเลยนะครับหนักเอาเรื่องเลยครับดูดิปกติรถเกี่ยวนี่ทำงานจะไม่มีควันนะครับตรงนี้ไม่มีข้าวเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าเหมือนดินมันจะเหลวเข้าไปเลยนะครับมันจะมีกอข้าวยึดอยู่นะครับเนี่ยทางรถเกี่ยวเขาจะกลัวทางอันนี้แหละครับเนี่ยโอ้วิดีโอนี่ยาวแท้เลยคุยสะเพลินเลยนะผมก็ดูสะเพลินเลยนะครับปกติแล้วไม่ค่อยได้เห็นครับไอ้รถเกี่ยวลุยลมเนี่ยดูดินี่ถ้าเกิดว่าผมไม่ตัดวิดีโอที่ออกก็เป็นชั่วโมงเลยนะครับชั่วโมงกว่าเลยนะครับนี่วิ่งเนี่ยนะโอ้หมดน้ำมันไปเยอะเหมือนกันนะโอ้แต่ว่าคุ้มครับวิดีโอนี่หาดูยากนะครับวิดีโอไอ้รถลุยลมทุกวันเนี่ยโอ้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ยอมรับฝีมือน้องครับลุยได้มาขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าตรงนี้เหลือนิดนึงไม่เป็นไรครับตรงนี้โอ้สุดยอดครับยอมรับฝีมือครับเนี่ยตรงนี้ถือว่าหลุมมากเลยครับหายละตรงนั้นไม่มีปัญหาทางขึ้นอยู่ทางนู้นนะครับโอเคครับผมวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่มาลุ้นด้วยกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ